โบราณว่าไว้นกที่ตื่นก่อนเป็นนกที่ได้เปรียบแต่ไม่ใช่กูกูตื่นสายกูเสียเปรียบเขาทุกวันเลยฝากไว้คิดด้วยเงี้ยนายเฮียจะไปสอนเขา